ครับวันนี้จะมาทดลองใบงานพิกานะครับตัวรับส่งสัญญาณแสงแบบแสดงผลด้วยเสียงดนตรีออกทางหูฟังครับเมื่อกดสวิตช์ S1 ค้างไว้จะพบว่า LED Super เปล่งแสงออกมาเป็นสีแดงนี่นะครับสวิตช์ S1 พบว่า LED เปล่งแสงออกมาครับนั่นเป็นแสง LED Super นี้จะส่งให้กับโฟโตทรานซิสเตอร์เป็นผลให้โฟโตทรานซิสเตอร์รับแสงที่ได้จากวงจรส่งซึ่งมี LED Super เป็นตัวส่งแล้วสัญญาณที่รับได้จะเข้าสู่ขาหนึ่งของ IC1 ซึ่งเป็น IC เสียงเพลง IC1 จะทำการประมวลผลสัญญาณที่ได้มาเป็นสัญญาณเสียงเพลงของไปยังขา3แล้วเข้าสู่หูฟังเพื่อรับเสียงออกมาเป็นเสียงเพลงโดยมีตัวต้านทานปรับค่าได้ VR1 เป็นตัวปรับความไวในการตอบสนองต่อแสงของโฟโตทรานซิสเตอร์ถ้าปรับความไวแสงมากเกินไปจะทำให้โฟโตทรานซิสเตอร์รับแสงเล็กน้อยจากภายนอกเช่นแสงจากหลอดไฟหรือดวงอาทิตย์เข้ามาแล้วส่งให้ IC ทำให้เกิดเสียงรบกวนที่หูฟังในขณะที่เรายังไม่กดสวิตช์แต่เราปรับความไวแสงเหมาะสมขณะที่เรายังไม่กดสวิตช์ S1 จะไม่มีเสียงรบกวนที่หูฟังเลยและจะได้ยินเสียงลมที่หูฟังก็ต่อเมื่อเรากดสวิตช์ S1 เพื่อส่งสัญญาณเสียงไปควบคุมให้เกิดเสียงเพลงเท่านั้น